มาดูเพื่อนๆเพิ่งเคยเห็นแมคโครจมครับนี่ครับลูกเคยโชว์สกิลครับขับรถพ่อตาก็ร้องโอ้โอ้อยู่ครับรถแมคโครใหม่ครับนี่จมไปครึ่งลำนะครับโอ้นี่จะขึ้นได้หรือเปล่าครับนี่ในงานที่ต้องไว้ใจขนาดไหนครับนี่โอ้เพิ่งเคยเห็นแมคโครจมครับดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าโอ้รถใหม่ด้วยครับเกาหัวคิกๆเลยครับพ่อตาโอ้สุดท้ายก็ขึ้นได้ครับ